อนกลับไปดูวิดีโอเกี่ยวกับมิติเซนที่ผมทำไว้ก่อนหน้าได้เลยครับเมื่อพลังงานมืดถูกแปรรูปออกมาเป็น Dark Energy Plasma แล้วมันจึงถูกนำมาใช้งานในรูปแบบต่างๆด้วยวิทยาการนี้เองจักรวรรดิคอมไบน์จึงได้กลายเป็นจักรวรรดิที่ทรงอำนาจมากที่สุดนอกจากเทคโนโลยีเกี่ยวกับพลังงานเลยนะคะที่สหรัฐเนี่ยมีการเอ่ยชื่อเอกอาวุโสมินอองไลน์และรัฐบาลทหารเมียนมาอย่างเปิดก็ไม่รอช้านะคะส่งจดหมายกลับขอบคุณสำหรับจดหมายที่ส่งThank you.